สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐวิทย์วัฒนสกุลพงศ์ครับจบปริญญาเอกในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลจากมหาวิทยาลัย University of New South Wales ซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากที่ในรุ่นระยะเวลา 2-3 ปีนี้ชื่อของผมก็ได้ไปติดอยู่ในท็อป 2% ของนักวิทยาศาสตร์ของโลกนะครับในสาขาทั้ง Material แล้วก็ Mechanical Engineering ครับเนื่องจากว่าผมเองเป็นคนของวิศวกรรมเครื่องกลก็ต้องทำงานวิจัยในสาขาทางวิศวกรรมเครื่องกลนะครับทีนี้ในหลายๆแขนงของวิศวกรรมเครื่องกลก็จะมีการทำวิจัยแตกต่างกันไปแต่ของผมจะอยู่ในแขนงของพวกการสั่นสะเทือน vibration แล้วก็การ structural analysis ทีนี้ถ้าเรามองถึง structural analysis มันเป็น structure ที่เป็นเรื่องของโครงสร้างทางรถยนต์เรือหรือว่าเครื่องบินหรือว่าโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับระบบทางกลชิ้นส่วนทางเครื่องจักรกลนะครับสมัยก่อนที่เริ่มทำงานวิจัยเนี่ยนะครับเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของ scaling law นะครับ scaling law ก็คือทำโปรโตไทป์ตัวเล็กๆแต่สามารถไป predict ตัวใหญ่ๆได้เช่นเราทำตัวถังเครื่องบินตัวเล็กๆแต่ว่าเราสามารถที่จะไปอธิบายถึงรูปร่างเวลาใช้งานจริงได้โดยที่เราจะเซฟคอสเราไม่จำเป็นต้องไปสร้างชุดทดลองเป็นลำตัวเครื่องบินตัวใหญ่ๆที่เรามองคอมโพเนนต์ของเครื่องบินเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนหน้ามันจะเป็น conical shell นะครับแล้วลำตัวมันจะเป็น cylindrical shellพวกปีกต่างๆก็จะเป็นมองเป็นเพลทนะครับตัวบังคับเลี้ยวก็เป็นเพลทพวกนี้ก็สามารถใช้การพิจิตรได้ว่าจะเกิดความเสียหายเมื่อไหร่ด้วยเวลาวิ่งผ่านความเร็วหรือว่ากระทบกับสิ่งอื่นใดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทางด้าน Laminate Composite Material ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าจุดอ่อนของ Laminate Composite เวลาเราใช้เนี่ยมันจะเกิดการแยกชั้นหรือปัญหา Delamination เนื่องจากแต่ละชั้นของเลเยอร์ของ Material อาจจะแข็งเลเยอร์ล่างอาจจะอ่อนเพราะฉะนั้นเขาไปด้วยกันไม่ได้เขาก็รั้งกันเองมันทำให้เกิดปัญหา debonding และนักวิจัยส่วนใหญ่ก็พยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้แก้ยากนะครับต่อมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นนะฮะคิดค้นเรื่องของ functionally graded material หรือเขาเรียกว่า FGM ก็คือ FGM เนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมของ material 2 ชนิดหรือ 3 ชนิดก็ได้แต่ว่าที่ง่ายที่สุดคือ 2 ชนิดเช่นเรามี material A อยู่ข้างบนนะครับแล้ว material B อยู่ข้างล่างถ้าเป็น A กับ B ซ้อนกันเลยเนี่ยมันจะเกิดเป็นรอยต่อระหว่างเลเยอร์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุดก็คือต้องการให้ไล่เฉด A ค่อยๆน้อยลง B ค่อยๆมากขึ้นวิ่งสวนทางกันไปเมื่อคอนเซปต์ของ FGM ออกมาเนี่ยช่วงนั้นทุกคนในโลกที่อยู่ในฟิลผมก็สนใจเป็นอย่างมากนะครับคนญี่ปุ่นเองอยากจะทำเป็นแบบ thermal shelter ก็คือใช้ทำปกคลุมกระสวยอากาศตอนที่กลับมาสู่ชั้นบรรยากาศโลกแล้วเสียดสีเกิดความร้อนเขาจะเอาเซรามิกไปคลุมไว้เมื่อก่อนเขาแค่โคตติ้งแต่ต่อมาเขาก็อยากจะทำให้มันเป็นแบบ FGM มากขึ้นก็คือค่อยๆเกรดแต่ปัญหาส่วนเฉพาะตัวของ FGM ก็บางครั้งก็เหมือนที่ผมตีพิมพ์ในวารสาร Aerospace Science Technology ก็คือเราพบว่ามันเกิดปัญหารูพรุนในบางคอมโพเนนต์ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นคนแรกๆของโลกที่คิดสมการพิจิตรเรื่องของรูพรุนที่เกิดขึ้นใน FGM นะครับคือจริงๆหน้าตาของงานวิจัยของผมเนี่ยถ้ามองย้อนไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องแมทโมเดลซะส่วนใหญ่นะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าได้รับความสนใจมากเนื่องจากไซเทชันสูงมากนะครับคนอื่นเขาก็เอาไป develop ต่อเป็นแมทโมเดลตัวใหม่ได้พอ FGM เนี่ยนะฮะมันกลายเป็นวัสดุที่เพอร์เฟกต์มากเพราะว่าข้างนอกเป็นเซรามิกทนความร้อนแต่ตัวเองมันเปราะมันมาเสริมด้วยเมทัลที่อยู่ข้างตัวหลังข้างมัน composition ก็ vary จากเซรามิก 100% ก็มาเหลือ0ด้านในส่วนเมทัลก็จาก 100% ด้านในก็จะเป็น0ที่ด้านนอกก็จะทำให้ได้ perfect material ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงของการรีเสิร์ชอยู่นะครับเพื่อที่จะทำเป็นคอมโพเนนต์ใช้งานจริงนะครับเอาไปทำเป็นกระบอกสูบรถยนต์ก็ได้เราสามารถเพิ่มแรงอัดของกระบอกสูบได้เพราะว่าเซรามิกมันทนความร้อนเราสามารถเพิ่มแรงอัดทำให้ performance ของเครื่องยนต์สูงขึ้นได้ทีนี้ต่อมาเนี่ยนะฮะงานวิจัยผมก็เอาคอนเซปต์ของ FGM ไปใช้ต่ออีกนอกจากเซรามิกเมทัลแล้วก็ไปทุกวันนี้เราไม่พูดถึงคาร์บอนนาโนทิวกราฟีนก็ไม่ได้เพราะว่าขนาดรางวัลระดับโนเบลไพรส์ยังได้รับกับพวกคาร์บอนนาโนทิวหรือกราฟีนเราก็เลยคิดต่อว่าถ้าเราเอาทฤษฎี FGM มาใช้กับคาร์บอนนาโนทิวหรือกราฟีนเนี่ยเราน่าจะเพิ่มความสามารถของแมททีเรียลให้ได้สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำการรีเสิร์ชก็พัฒนาเป็นพวก non-linear analysis ของกราฟีนกับคาร์บอนนาโนทิวที่เกี่ยวข้องกับสตรัคเจอร์นะครับก็ได้ผลถือว่าดีมากเพราะว่าเราเชื่อว่ากราฟีนเนี่ยแข็งกว่าเหล็กกล้าถึงประมาณ10 เท่านะครับ
ทีนี้พอเราเอามาเรียงตัวกันเนี่ยถ้าเกิดเราศึกษาว่าเราควรจะเรียงตัวกราฟีนยังไงในแต่ละความหนาของมันเราก็พบว่าถ้าเราเรียงตัวแบบชั้นบนเนี่ยมีกราฟีนเยอะๆชั้นล่างมีกราฟีนเยอะๆแต่ตรงกลางให้ใช้กราฟีนน้อยๆเนี่ยจะเป็นแพทเทิร์นที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับว่าให้เท่ากันหมดเลยเนี่ยสู้การเรียงตัวแบบนี้ไม่ได้ในขณะที่ปริมาณเท่ากันนะครับก็หวังว่าในอนาคตสตรัคเจอร์ตัวนี้จะมีบทบาทจริงในอนาคตที่กับมวลมนุษยชาตินะก็คงหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าในยุโรปเองก็สนใจอยู่ถ้ามองเป็นการใช้งานทางด้านรีเสิร์ชจริงๆใช้กันอยู่มากเพราะว่ามันเกิดการไซเตชันคนอื่นเขาก็จะเอาแนวคิดของผมไปทำต่ออย่างที่ผมบอกว่าสมการ porosity ที่เกิดขึ้นใน FGM เนี่ยถูกใช้เยอะมากก็จะได้รับทุนจาก Fundamental Fund ของประเทศไทยแล้วก็มีทุนที่ร่วมกับทาง Professor Sachin กับ Professor Bui ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเป็นทุนของอินเดียเขาให้อินเดียเป็นโฮสต์แล้วก็เราจาก2ประเทศจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นยื่น proposal ไปนะครับเกี่ยวกับพวกแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเกี่ยวกับการดาเมจในแบตเตอรี่ที่จะใช้กับรถไฟฟ้าเนี่ยแหละครับในอนาคตเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอแนะนำนักวิจัยในกลุ่มของกับผมเลยนะครับว่าส่วนหลักเลยก็คือในการวิเคราะห์โครงสร้างวิศวกรรมเครื่องกลหรือต่างๆเนี่ยนะครับมันจะแบ่งเป็น non-linear geometry กับ non-linear material นะครับตอนนี้ที่เราทำกันอยู่มักจะเป็น non-linear geometry มากแต่ว่า non-linear material ยังไม่ได้ทำในอนาคตเนี่ยคิดว่าจะต้องไปทำเรื่องพวกนั้นมากขึ้นเวลาผมจะตีพิมพ์ผมมักจะ evaluate งานตัวเองก่อนว่างานเราเนี่ยมันเหมาะกับ journal ประเภทไหนนะครับถามว่าถ้าพูดอย่างนี้กว้างๆแต่ว่าดูเหมือนง่ายแต่ที่จริงยากนะครับต้องอาศัยประสบการณ์ในการอ่านคือเราต้องเข้าใจงานตัวเองก่อนแล้วก็ไปแมทกับ journal ที่เขาเหมาะสมระยะหลังก็จะชอบดู journal ที่มี history ยาวๆเช่นเริ่มตีพิมพ์ฉบับแรกมาตั้งแต่ปี 1980 อะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมเชื่อเรื่องของคุณภาพของ journal ถ้าเกิดว่าเขามี long story ผมมั่นใจว่าคุณภาพในการรีวิวคุณภาพในการพิจารณาผลงานน่าจะมีประสิทธิภาพสูงด้วยเพราะเราได้ไปตีพิมพ์ในวารสารจำพวกนี้เนี่ยผมถือเป็นความภาคภูมิใจ